เจ้าจัมโบ้จอร์จจะไล่จับตุ๊กแกเราไปทำอะไรมันยังตามเอาจานมาจับตุ๊กแกเราไปเลยอะไม่นะนั่นไงโอ้ยเจ้าตัวร้ายเจ้าตัวว่าจัดการเลยนักสาวมาแล้วค่ะเอ้าตุ๊กแกยักษ์วิ่งหนีอะไรอ่ะโอ้เจ้าจัมโบ้จอร์จมันวิ่งไล่จับตุ๊กแกยักษ์เขาทำไมเนี่ยตุ๊กแก3 ตัวเนี่ยตุ๊กแกยักษ์ประจำป่าดึกดำบรรพ์ของเราเลยนะเจ้าจัมโบ้จอร์จจะไล่จับตุ๊กแกเราไปทำอะไรไม่นะดีมากตุ๊กแกยักษ์มาหลบใต้ต้นไม้ดีกว่าจะได้ปลอดภัยนะเอาดูสิมันยังตามเอาจานมาจับตุ๊กแกเราไปเลยอะมันจะจับไปหมดเลยปะเนี่ยไม่นะเรียบร้อยโอ้ยมันจับไปหมดเลยอะว่าแต่มันจะจับไปทำอะไรอะเอาเข้าเครื่องอะไรอ่ะเอาเข้าเครื่องอะไรมีไฟฟ้าช็อตด้วยอ้าวตุ๊กแกยักษ์เรากลายเป็นไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกไปแล้วอ่ะการแปลงร่างเรียบร้อยตุ๊กแกยักษ์สีม่วงเราอย่าบอกนะอย่าบอกนะนั่นไงเป็นไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกอีกตัวหนึ่งแล้วสำเร็จไปอีก1 ตัวมันจะแปลงร่างตุ๊กแกยักษ์เรากลายเป็นไซเลนเฮดทุกตัวเลยไหมเนี่ยไม่นะนั่นไงทั้ง3 ตัวกลายเป็นไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกไปหมดแล้วมันจะไปทำอะไรอ่ะมันบินกลับไปดาวโลกทำไมไปกันพวกเราไปถล่มมันปล่อยจอร์จออกมาแล้วอ่ะโอ้ยมันเอาไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกที่แปลงร่างเมื่อกี้มาถล่มหมู่บ้านเราลุยนั่นไงมันลงมาแล้วน่ะโอ้ยตัวนี้ตัวสีม่วงน่ากลัวซะด้วยนะจะคานไปไหนแล้วอีกตัวนึงว่ะมันมาปล่อยที่หลังหมู่บ้านเราโอ้โหมันจุดไฟเผาทุ่งหญ้าหลังหมู่บ้านเราแล้วอ่ะจะให้ไฟลามมาที่หมู่บ้านเราแน่นอนช่วงนี้เขายิ่งเผากันเยอะๆอยู่นี่เจ้าตัวนี้สร้าง PM อีกแล้วนะโกโกวามาช่วยหน่อยรับทราบค่ะเอาละโกโกวามาช่วยเราแล้วเตรียมกระสุนจัดการมันเลยหุ่นยนต์โกโกวาโอ้โหยิงพลังออกจากปากเลยนะตัวเนี้ยโอ้โหหุ่นยนต์โกโกวาเก่งเลยนะปล่อยพลังจัดการตุ๊กแกแล้วก็จัมโบ้จอร์จไปด้วยนะแต่ว่าเราต้องให้พี่นางฟ้าล้างคำสาปตุ๊กแกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นไงตุ๊กแกกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพี่นางฟ้าช่วยล้างคำสาปให้แล้วนะไม่ต้องกลัวนะเจ้าตัวร้ายตัวสีม่วงจัดการให้ได้พี่นางฟ้าล้างคำสาปให้ไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกกลายเป็นตุ๊กแกยักษ์ปกติแล้วนะดีใจด้วยนะเจ้าตุ๊กแกยักษ์โอ้ยเจ้าตัวร้ายเจ้าตัวว่าจัดการเลยเย่หายไปเลยนะแล้วใครจะมาช่วยดับไฟให้เราล่ะพี่นางฟ้า
เสกน้ำมาดับไฟให้พวกเราแล้ว หมู่บ้านเราก็ไม่มีไฟแล้ว PM 2.5 ก็ไม่เกิดขึ้นแล้วนะ ขอบคุณพี่นางฟ้ามากเลยและแล้วพี่นางฟ้าก็พาตุ๊กแกยักษ์กลับมาอยู่ที่ป่าดึกดำบรรพ์ได้เหมือนเดิมแล้วเห็นไหมทั้ง3 ตัวเลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย